วาร์ปมาแสมสารแล้วนี่พระอาทิตย์ตกดินพอดี เราพักที่นี่นะเจนันโฮมสเตย์นะนี่ดูดิหูยสวยอะกลมดิ๊กเลยโอ้โหหอยอย่าเรียกว่าเป็นจานเลยเรียกว่าเป็นกะละมังให้ดูรอบๆด้านซ้ายยังไม่ได้ดูนะเป็นเรือหาปลานั่นเลยเป็นสะพานปลานะเราไม่มีโดรนนะถ้าดูมุมสูงก็จะเป็นแง่ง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 อ่ะเป็นสะพานแง่งแง่งแง่งหลายแง่งเลยสะพานนี้ก็จะเป็นแง่งที่ยาวอยู่นะก็เป็นที่พักหมดเลยเนาะตรงแง่งแง่งพวกนี้เรือกำลังผ่านพระอาทิตย์เลยฮะรอช้าเอ้ยโหไอ้แย้มโอ้โหตัวกันเนี้ยโอ้โห ๆตัดแบกแม่งเลย นี่ป๋าว่าชิวๆชิวช็อตเลย ๆนี่ใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวผมเทียบโอ้ความยาวก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เนี่ยมาตกหมึกได้ฟรีเลยแต่ต้องเข้าพักที่นี่นะฮะโต๊ะปาร์ตี้เลยฮะเขามีเตาให้อันนี้ฮะเป็นผลงานจากที่เกาะช้างที่เราไปตกกันมามีอะไรบ้างเนี่ยมีปลาหมึกมีปลาเก๋า ไอ้ที่หมุนๆนะ มีปลาหมึกมีปลาเก๋าแล้วก็อันนี้พวกหมึกนะหมึกทั้งหลายแล้วก็พวกปลานะพวกปลาเมื่อกี้เราผ่านมาก็เป็นเขาหลวงพ่อดำตรงนู้นเป็นเกาะแสมสารนะมีด้านนู้นเป็นเกาะแรดเขาหมาจออ๋อเกาะขามตรงนี้ก็นั่งได้ตรงนี้ก็นั่งได้เจนันโฮมสเตย์นี่ฮะแสงกำลังสวยเลยเมื่อกี้เราทานพอดีเราทานพระอาทิตย์ตกพอดีแต่ตกไวมากหมึกดำนะมาแล้ว ฉลาม ฮะปลาฉลามเอาฉลามมาแล้ววะ เอาละ แล้วก็ปูผัดผักปลาฉลามมาแล้วอ่ะ ฉลาม แล้วก็หอยแครงหอยแมงภู่แล้วก็หอยนางรมตั้งเตากันแล้วนะบรรยากาศตอนนี้ปาร์ตี้เลยฮะมีไข่ตุ๋นแล้วก็มีอะไรอ่ะเอาหมึกมะนาวเหรอโอ้โหมาเป็นน้ำอย่างนี้เลยหมึกมะนาวแล้วก็ต้มน้ำดำหมึกต้มน้ำดำต้มน้ำดำนี่แล้วก็ต้มยำต้มจืดเต้าหู้หมูสับนี่ปลาฉลามเอาจริงเหรอพี่เรื่องจริงเลยนะปลาฉลามเรื่องจริงทุกคนฉลามผัดชานะฮะ200 บาทฉลามผัดชาของจริงอันนี้ตัวนี้ฝีมือใครเอ่ยยอดปลาอุ้ยนี่สุดยอดปลาสุดยอดปลาสุดยอดของปลาเค็มสละ ปลาสละฮะลองไหมโอ้สุดยอดของปลาเค็มเนี่ยอินทรีย์สู้ไม่ได้นะครับอินทรีย์สู้ไม่ได้เลยนะครับปลาสละเนี่ยอันนี้ผมขออนุญาตไหว้กันนะเดี๋ยวผมชิมนี่เนี่ยพี่ก็อ่ะผมกินมันดูเลยสมองโอ้โหทำซาซิมิยันหนึ่งเลยโอ้โหพี่ถามน้ำตาไหลจริงดูดิหูยขนาดจิ้มก็นิดหูทำไมวาซาบิจี๊ดจังโอ้โหหูจี๊ดมากปลาเค็มนะไม่แพ้อาหารญี่ปุ่นเลยนะเนื้อคือเด้งกรุบมากเลยปลาสละนะครับนี่พี่ๆเขาก็ตกกันอยู่มีหลายโซนนะมีหลายโซนครับนะก็มีตรงนี้อีกตรงนี้ก็สามารถตกได้ฮะสวัสดีครับตกได้มั้งยังฮะได้ตัวแล้วครับได้ตัวแล้วฮะโอ้เดี๋ยวเลยครับพี่แล้วก็เป็นห้องเนี่ยแล้วก็เป็นบ้านหมึกกล้วยบ้านหมึกหอมอะไรมีหมึกกระตอยบ้านหมึกไม่รู้ว่าเพื่อนๆเราพักกันห้องไหนไม่รู้เนี่ยดูดิไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าใครมั่งนะนี่มีครัวเจนันนะที่เราสั่งเมื่อกี้มีพร้อมของขายพร้อมมีเยอะนี่ปลาหมึกมาแล้วอะไรอ่ะหนวดยาวหนวดจับไงหนวดยาวเหรอดีกว่าเนื้อเยอะเหรอนี่เขาแนะนำว่ะหนวดนี่มันนุ่มๆข้างในนะนี่ตอนนี้1 ทุ่มแวะมาถามข้อมูลนิดนึงฮะแถวนี้ตอนดึกๆนี่ส่วนมากพวกวัยรุ่นนี่เขาไปเที่ยวอะไรกันที่ไหนหรือว่าส่วนมากก็นั่งกันอย่างนี้ไม่มีหรอกไม่มีวัยรุ่นนะตอนนั้นมันไม่ได้วัยแก่สมัยก่อนนะลำดับหนึ่งเลยที่สมัยสารนะตอนนี้เขามีสปีดโบ๊ทเขามีอาชีพมีร้านคาราโอเกะเป็นอาชีพเป็นก็ส่วนมากก็ทำอาชีพก็เข้าบ้านนอนสปีดโบ๊ทมีรายได้เขาก็เป็นหมดแล้วยาบ้าไปดีเลยไม่มีแล้วปอดเลยแล้วก็ปอดดีเลยครับดีเลยง่ายๆว่าวัยรุ่นที่นี่เขามีอาชีพเป็นหมดโอ้ยภูมิเก่าเขาจัดให้แล้วโอ้ได้ผมไม่ได้ผู้ใหญ่ให้ผมก็ต้องรับนะพี่นะมีแครอทด้วยขอบคุณมากพี่เอามาเลยจะป้อนให้มันมากปลามันมากโอ้โห
เงยหน้าแล้วห่อ เงยหน้าแล้วห่อ นี่ภูมิกับบอกตัวนี้ไปไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะ อุ้ยเดี๋ยวผมนอนไม่หลับ ไม่ต้องนอนทั้งคืนเลย จริงเหรอ จริงคือ อุ้ยเดี๋ยวผมนอนไม่หลับเดี๋ยวผมนอนไม่หลับไม่รู้น้ำอะไรนะแดง ดึงเลย น่าจะเป็นแบบ น่าจะเป็นอารมณ์แบบอะไรก็ได้นะ ภูมิ พวก กับเขา โดไม่รู้ล้มมากระทืบโลงเลยแน่ๆเลย ผมว่า ดีกว่านั้น โด ดีกว่านั้นนี่เหรอ ไม่ได้แรงลองดู ผมขอแค่จิบแล้วกันนะ ครับ ขอให้ชิมนะ จิบอ นี่นะคน บอกแค่4 อย่างก็พอแล้ว ตาบอกโอ้โหแสดงว่าหลายอย่าง โดไม่รู้ล้ม โดไม่รู้ล้ม ม้ากระทืบลง ม้ากระทืบโลง นาลีลำพึง นาลีลำพึง แล้วก็เสือโคร่ง เสือโคร่งรวมอยู่ในนี้อะฮะ รวมอยู่ตัวเดียว โอ้โหตายหาแล้วมาโขงเดียวผมก็ตายแล้วนี่มาเป็นโอ้โหตายแล้ว ปลาอร่อย ยืดไปแรง จะดมกลิ่นหอม จะเป็นพึ่งป่าด้วย พึ่งป่า โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอแค่จิบนี่ตาสว่างเลยฮะ แก้ปวดเมื่อย กำลังหาที่เดินมาดึกๆเราจะเดินไปที่ไหนหรือว่าเผื่อใครมาพักที่นี่ส่วนมากเขาก็จะอยู่กันประจำที่ของตัวเองเนาะ ผมเริ่มเซนะผมเริ่มเซแล้วเราเดินโอ้ยทุกคนโหตึงเลยฮะตึงเมื่อกี้ทั้งปลาทั้งนี่เลยโอ้โหนี่ดีกว่า ต้องสั่งไว้ล่วงหน้านะถึงจะได้กิน อ๋อ สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวาน ก่อนที่จะมาต้องสั่งไว้ เพราะว่าเรือเข้าตอนเช้าเขาจะ อ๋ เก็ อบ ไว้ให้ สดแน่นอน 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 โอ้โหวันนี้เป็นข้อมูลพี่เคยมาพักที่นี่หลายครั้งแล้วพี่เพราะผมเพิ่งมาครั้งแรกเลย บ่อยครับ บ่อยใช่ไหมโอ้โห บ่อยมาก ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะว่า นี่ถ้ามาถึงง่ายๆสั่งไว้ก่อนเลย สั่งไว้ล่วงหน้า เช้า ครับ เช้าให้เอามาให้ แล้วก็ ถ้าไม่สั่งอดเลย โอ้ไม่ทาน นี่ เขาเรียกปูอะไรพี่เมื่อกี้ ปูม้าครับ ปูม้านะ กิโลละ400ถูกมาก กิโลละ400นะฮะ สดมากด้วย อื กิโล ม ละ400 บาท โอ้โห ตัวอย่างนี้เลย โอ้ได้พี่ เต็มมือ เต็มมือเลยขอบคุณครับพี่แล้วก็มีหมึกต้มน้ำดำนะแล้วก็มีพวกผัดโอเคขอบคุณมากครับรบกวนกันดีครับพี่ ขอบคุณครับ ด้านหน้ามีร้านยา นี่แต่ด้านนอกนี่คือมืดเลยนะฮะ มืดเลย โอ้โห ค่อนข้างเป็นแบบโฮมสเตย์สมัยที่ผมไปเชียงคานมาประมาณ10 ปีที่แล้วนะ สมัยแบบชุมชนสมัยเก่า อันนี้ทางเข้านะฮะ ทางเข้าโฮมสเตย์ที่เราพักนะฮะ